dẻo nụ kỳ hiếp bạp sẽ phê lên lần lì hay cùng cặp nhìn nhẹ phẳng. และเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดในนี้ในวันที่25นี้โดยหนูกับพี่ปั๊บจะเล่นเพลงจีนฉิงเล็กค่ะเพลงจีนฉิงเล็กเนี่ยเป็นเพลงที่มีมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่3แต่งโดยครับประดิษฐ์ไพเราะที่แต่งขึ้นจากทํานองที่จดจำจากการที่ได้ยินคนจีนเล่นขิงเราก็เลยเลือกเพลงนี้มาเล่นให้กับกงกับเนเน่ฟังเพราะว่ามันเป็นเพลงสำเนียงจีนแล้วก็กงกับเนเน่ก็เป็นคนจีนมาจากประเทศจีนค่ะความสนุกแล้วมีชีวิตชีวาเนี่ยมันทำให้ว่าวัยขนาดนี้กลับมาเหมือนตอนนี้อายุได้50 60มาชอบเนี่ยได้ชอบฟังเพลงอยู่แล้วชอบก็ดีชอบดีมันแบบคล้ายๆว่าพงไม่เคยฟังที่อื่นมาก่อนเนี่ยฟังแล้วนี่ผมก็เยี่ยมทั้งสองคนเลยดีมาก
ฮ่องกงไม่เคยฟังไอ้ดนตรีพวกนี้ไม่เคยได้ฟังดนตรีไทยเนี่ยคิดไม่ถึงว่าโอ้จะเล่นเก่งขนาดนี้ ตบรางวัลหน่อยดีมั้ย